สวัสดีค่ะพบกับแชมพูแอนด์ผักบุ้งนะคะวันนี้ผักบุ้งก็จะมาเล่นสวนสนุกนะคะเป็นรางรถไฟตอนนี้เงียบๆหน่อยสิแชมพูก็จะมาถึงตัวนี้ได้มันรู้สึกมันยากแค่ไหนโอ้ยแชมพูกำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะก็มาเริ่มกันเลยค่ะอุ้ยเร็วมากสบีเยอะมากดูสิคะใหญ่มากเลยอะใหญ่ๆยาวๆใช่ไหมเพื่อนโอ้ยมันเร็วมากสวยด้วยอุ้ยเป็นไรมากเลยเพื่อนไม่เป็นไรมันสวยเฉยๆเนี่ยเขาเรียกว่าคนบ้าคนสร้างความคิดสร้างสรรค์มากเลยดูดิใช่ดิสวยมากเลยอ่ะเนี่ยใส่ลุงเมื่อกี้เนี้ยโคตรสวยเลยคนสร้างคิดได้ไงทำเงี้ยโอ้เองมองไม่เห็นเลยมันทำเลยเป็นไรมากเนี่ยเองดูใส่ลุงอ่ะใส่ลุงไม่คิวมันมีแค่รถไฟเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะนั่นจะเป็นแค่รถไฟโอ้โหมีเมียนด้วยจะมีเมียนเนี่ยอะไรเขาสร้างมินเนี่ยนได้เป็นมั้งถ้าทุกคนเห็นนะคะใส่ลุงแบบโคตรสวยเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะโอ้โหมินเนี่ยนสวยอ่ะใส่ลุงไม่สร้างสรรค์เลยซอมบี้เกิดเอาเหรอเห็นแล้วเอาไงบี้อุ้ยตัวนี้ตัวอะไรชมพูไอ้รู้จักไหมไหนเนี่ยสีเหลืองๆเหมือนมินเนี่ยนเลยแต่ไม่ใช่ไก่ใช่ไก่เหรอทำไมยืนอย่างนั้นสร้างแมปเปล่าแต่ว่าก็มีออกบ่อยไปเขาสร้างแมปอ่ะโอ้โหรางรถไฟยาวมากยาวแล้วก็สวยด้วยอ่ะชมพูก็มีช่องของตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะไม่อยากทำของตัวเองคนเดียวก็บางทีก็จะมาทำกับบุ้งด้วยใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะอร่อยไงเอากดตรงนั้นทำไมไม่จะออกดิกดทางขวาดิกดทางซ้ายดิอะไรอ่ะโต๊ะอะไรอ่ะจองเอาละค่ะเดี๋ยวไปตรงที่ตายกันนะคะโอเคค่ะก็ลงมาแล้วนะคะแบบเก็บภรรยาค่ะก็มาเล่นกันต่อที่ทำให้พวกเราตายมาเล่นกันต่อค่ะไปเลยเป็นหนังนะเนี่ยดูสิน่าจะไม่ทำให้เราตายแล้วนะอย่าไม่มีรางรถไฟมีต้องสองคนมาเล่นแล้วก็กดค้างไว้อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้สิก็ไม่รู้สินะก็เล่นต่อไปค่ะก็เลยนี่เป็นแบบที่ยากมากไปดูสิดูเมืองดิสวยมากเลยโอ้ยกระตุกเล็กน้อยโอ้ยไปเร็วมากจิ๊บขอทำไม่ค่อยดีเลยขอทำให้ตกมาตายอ่ะเนาะจุ๊บบอกท่านผู้ชมที่ชมพูโกแค่ไหนเช็คพอยต์ใช่ไหมนะก็ขึ้นมาแล้วก็ฝนตกนะคะฝนตก
โอ้ฝนไม่ดีอ่ะก็จะขึ้นก็ขึ้นแล้วก็ไม่ดีแต่รถไฟก็สนุกดีเนาะสวยด้วย ไม่ได้เล่นจะไปรู้ว่าไง เฮ้ย YouTube บล็อกทำไมอ่ะ คือมันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย นี่มันสนามอะไรอ่ะโอ้ยกระตุกอ่ะโอ้ยกระตุกโอ้โหดูดิเนี่ยก็งงอยู่ดีว่าตัวนี้คือตัวอะไร แล้วตัวที่ถามเขาเนี่ย นี่ไง เนี่ย ตัวเนี้ยลงมาอีกแล้วลงเขานี้แต่ไม่ตายอ่ะเทพนี่มีชิงช้าสวรรค์ด้วย มันจะไปนรกหรือสวรรค์ สวรรค์สิ ผิดต้องเป็นนรกกับสวรรค์รู้สึกปวดด้วยรู้สึกหนาวด้วยแฮะ ในความโกงของฉันเป็นต่อบล็อกขึ้นเลยดูผมดูโกงแค่ไหน เห็นแล้วเอ้าอยู่ไหนแล้วโอ้ดีน้องแกะเส้นทางจะยาวถึงไหน ก็ไม่รู้สินะ ก็เล่นต่อไปโอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะดูเมืองนี่เองเหมือนใช้ระเบิดเลยอ่ะ ฮะ เหมือนใช้ระเบิดในการระเบิดเลยอะดูดิเมืองเนี่ย สวย สวยเนาะ ใช่ มีลาวาด้วย ใครว่าคนคิดเกมนี้ดีนะ เกมนี้ใช้สมองนิดหน่อย ไม่ได้ใช้หรอกใช้แต่ความทักษะการกระโดด ก็ใช้สมองทักษะการกระโดดเลยโอ้โหโอเคค่ะก็ขึ้นต่อไปขึ้นไปอีกแล้ว อุ้ยหมู เหมือนใครวะเอ้ยกระตุกอ่ะ เพื่อนพี่ขวัญไง ขอโทษนะคะ เพื่อนโทรมา เอามาใหม่ โอ นะ เค คะ ค่ะ เมื่อกี้มีโทรมาค่ะเป็นคนที่หนูเกลียดที่สุด อีกแล้วค่ะ แล้วไม่ ข เป็ อน ไร แป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะเอ้ยไม่ได้ทุกข์หน่อยก็มาอยู่ เอ้ยอะไรฟ้าอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยถามหน่อยติดอะไร เขาผู้บอกตูเครียดละ โอเคค่ะ เครียดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะเอ้าหมดแล้วเหรอ อุ้ยหมดแล้วอ่ะ จบแล้วเอง อะไรตัวสีเขียวๆอ่ะนี่ก็แบบเดิม จบแล้วอ่ะ จบก็จบโอ้ยต้องกดปุ่มดิกดปุ่มเล่น ก็ไม่มีอะไรดิอ๋อเป็นปูแบบนี้อะก็เอาเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าครบ100แล้วก็จะฉลองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย